ก็เห็นครับปาตู้ฝาตู้ปาตู้อ่ะเดี๋ยวไหมอาจารย์บอกก็ไปเอาทุกที่ไหนตัวทุกใจทุกใจเดี๋ยวจารถเอาคกอาจารย์บอกให้ไปเอาคกครับ พวกอะไรวะ ที่ว่าโคกหินโคกใหญ่นะครับไม่ใช่อยู่สวนนะครับ ไม่บอก อาจารย์บอกครับ ไม่เอาอยู่สวน น่าจะใช่แหละครับอันนั้น อะไร คุกตำไหมครับคุกอันใหญ่นะครับ เอามันก็อยู่นี่ดิ ไม่รู้ใครเขาบอกให้พี่โอมไปเอาโคกหินโคกใหญ่ไหมครับ ไม่ใหม่ไม่อยู่เหรอ อันนั้น ไม่ใหม่อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ไม่ใหม่มาครับ
นผมนี่แหละพี่เพราะว่าผมไม่มีรองเท้าแล้วพี่รองเท้าขาดตอนเตะมุมอ่ะรองเท้าไม่มีแล้วมันขาดแล้ววิ่งกันเหมือนจะล้มขณะนี้ฝนกำลังตกนะครับคณะครูโรงเรียนขามนำสพขามอยู่4-0นะครับสพขามตามตีตื้นขึ้นมา1-4นะครับตอนนี้มีฮอตมาเพิ่มพี่ตอนนี้ฮอตมาแล้วตกแรงซะด้วยนะฝนตอนนี้เวลา 17:13 นาทีพี่แม่ไปเตะมุมรองเท้าเปิดจบเลยอะไรไม่เนี่ยไม่พี่อันนั้นแกลงอยู่เนาะพี่บัตรไหวไหมพี่
อันนี้เป็นการเล่นด้วยใจรักนะครับฝนตกเราก็เล่นนะครับอันนี้ผู้จัดการทีมของเราออกมาแล้วนะครับร้อยตำรวจเอกสำเริงแถมพลกังครับคุณครูทุ่มบอลมาคุณครูเขาจะทักษะค่อนข้างดีกว่านะครับได้บอลทางซ้ายขณะนี้ฝนกำลังแรงครับแต่ใจเรารักครับไม่เป็นไรไปแล้วพี่ป๋อได้บอลนะครับพี่ป๋อได้บอลฮอตได้บอลครับเปิดไปติดครับปูได้บอลครับติดตุ้มครับตุ้มเปิดออกมาพี่ดอกอันนี้พี่ดอกที่ดินนะครับเจ้าเตยได้บอลเตยเปิดเข้ามารับหลุยครับดีดจ่ายบอลมาให้พี่บัตดีดได้บอลดีดเปิดเข้าไปพี่อนันต์วิ่งตามไปใครจะถึงก่อนกันผู้รักษาประตูของคณะครูถึงก่อนครับพี่ดอกได้บอลได้มาเพียนันได้บอลตุ้มได้บอลตุ้มยิงเข้าไปแล้วครับตอนนี้ตามมา2-4นะครับลูกเกมครูดีกว่าเยอะครับตอนนี้คณะครูเอาบอลขึ้นมาเขี่ยนะครับตัวแดงได้บอลนะครับไอ้เจ้าดานะครับอันนี้พี่ดินขามทะเลสอนะครับพี่ดอกจ่ายให้เต้ยครับตอนนี้จ่ายให้พี่บัตรครับพี่บัตรจ่ายให้เจ้าตุ้มตุ้มยิงใจออกไปนะครับเปิดบอลขึ้นมาแต่บอลมาครับอันนี้ปีกตัวจี๊ดนะครับไปแล้วครับนี่ครับฝั่งนี้ครับเจาะผ่านตลอดฮอตเราวิ่งตามไปจะดาหลอกสวยครับล้ำหน้าครับลูกนี้ระวังเกือบลื่นนะครับโอ้พี่ดอกแกไม่ไหวนะครับแก50 กว่าแล้วอันนี้เป็นช่วงพักครึ่งแรกครับ
นี้นะครับคณะครูนำอยู่2 ประตูต่อ อันนี้ด้วยความใจรักนะครับฝนตกเราก็เล่นนะครับถ้ากลมอะไรอยู่เราก็จะเล่นเหมือนเดิมอ่ะเราก็จะเล่นเหมือนเดิมแบบเลี้ยงบอลอยู่เสียบอลอันนี้เป็นการทดสอบคุณภาพกล้องครับเขาบอกว่ากันน้ำได้นี่เป็นการทดสอบคุณภาพกล้องเขาบอกว่าเอาไปดำน้ำได้พอแล้วไหนพี่42มุดถือสีแล้วยิงอีกคนละ3 เม็ดแจกเราตัวแล้วเนี่ยไม่ไหลหรอกอันนี้นะครับใจรักนะครับถึงฝนตกเราก็เล่นเหมือนเดิมครับอันนี้พี่ดอกของเรานะครับประธานชมรมลิเวอร์พูลของขามทะเลสอเรามีคอมเมนต์ไหมพี่ที่เล่นโง่ขันใหญ่จ้าต้องเห็นหมดแล้วเราได้ต้องรู้นะพี่อารมณ์แบบตำรวจขามันยืนดูบอลนี่เลยการรับของปัดการต้องเอาด้วยเขาไม่การรับล้างเขาแต่งเป็นเรื่องของตะบนแต่ว่าผมไม่ดูเขาไม่ได้หนุ่มอย่างเดียวพี่ทักษะเขาดีด้วยเขาไม่ได้หนุ่มอย่างเดียวทักษะเขาดีด้วยได้อาจารย์มาแบบโอ้โหเป็นไงล่ะแค่ตัวเดียวน่ะนั่นแหละมีผลเลยพี่มีไหมมีผลเลยครับแสดงว่าพี่ลุงไม่ได้ความ ผมก็ได้แต่ยืนดูเลยใครเอาพี่นัทตัวเลื้อยไปเป็นประตูเขาเดินไม่ว่างพี่วันนี้ตุกมานี่ก็เดี๋ยวรอบหน้าต้องเอาอุปกรณ์กีฬาไว้ในห้องเก็บของให้หมดเวลานั้นจะได้นั้นใช่ครับตัวเราไหนโอเดนเลย